ในหมู่บ้านเล็กๆริมชายป่ามีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่ายายคำยายคำแกเป็นแม่ค้าที่ขยันมากแต่เป็นคนตนีทีเหนียวชอบเก็บเงินใส่ไว้ในหายฝังไว้ในดินทั่วบ้านยายคำแกเป็นคนไม่ค่อยชอบทำบุญไม่เคยแบ่งปันแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องกรรมหรือโลกหน้า แกพูดว่าทำบุญไปทำไมเสียดายกว่าจะทำงานหาเงินมาได้ก็ลำบากส่วนลูกหลานหรือก็ทำงานหาเงินเองสิทำไมต้องไปคอยให้ล่ะแล้ววันหนึ่งยายคำก็ล้มป่วยกระทันหันแล้วก็เสียชีวิตลงอย่างสงบลูกหลานทำพิธีศพอย่างเรียบง่ายเพราะไม่มีใครรู้ว่ายายคำฝังเงินไว้ที่ไหนแต่เรื่องของยายคำมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากแกตายแล้วดวงวิญญาณของยายคำก็ลอยออกจากร่างแล้วก็พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางตลาดแห่งหนึ่งมีทั้งร้านค้าเต็มไปหมดขายข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าของใช้ทั้งหมดมันดูคล้ายโลกมนุษย์มากแต่ทุกอย่างมันก็จะออกเป็นสีมนๆคนที่เดินอยู่ก็ดูซีดเซียวบางก็ไม่มีเงาบางก็เดินลอยไปลอยมาใช่แล้ว ที่เนี่ยมันคือเมืองผียายคำดีใจที่เห็นตลาดรีบเดินเข้าไปในร้านขายข้าวแกงกลิ่นหอมมากตอนนี้หิวไปหมดทนไม่ไหวจึงชี้ไปที่ข้าวแกงแล้วบอกว่านี่หนูยายจะเอาข้าวอันนี้ตักให้ยายทีโอ้หิวแสบท้องไปหมดละคนขายเงยหน้าขึ้นเป็นหญิงสาวหน้าซีดดวงตาไร้แวว แล้วตอบเสียงเรียบว่ามีบุญไหมจ๊ะยายยายคำขมวดคิ้วไม่มีหรอกจ้ะยายไม่มีบุญไม่เคยทำบุญอะไรเลยแต่ยายมีเงินเยอะนะทำงานเก็บเงินมาเยอะเลยทั้งชีวิตอยากได้เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวยายไปขุดให้ฝังดินอยู่ในไหที่บ้านเต็มไปหมดเลยยายคำรีบกลับบ้านไปขุดก็เจอแต่เหรียญดำๆผุพังเต็มไหไปหมด ก็หยิบเอามาจ่าย คนขายเห็นก็ถอนหายใจแล้วเอ่ยว่าที่เมืองผีซื้อของต้องใช้บุญไม่ใช่เงินจะยายเงินของทางโลกเป็นแค่เศษเหล็กของที่นี่ยายคำฟังก็ตกใจรีบเดินไปร้านอื่นทุกที่ก็บอกเหมือนกันหมดถ้ายายไม่มีบุญติดตัวจะอยู่อย่างลำบากนะต้องรอคนเป็นทำบุญอุทิศมาให้ เวลาผ่านไปยายคำเริ่มหิวจนแสบไส้ไปหมดหนาวเย็นแล้วก็เศร้าส้อยวันหนึ่งมีชายชราผู้หนึ่งมาแจกน้ำดื่มกับข้าวต้มร้อนๆให้ผีที่ทุกข์ทรมานได้กินยายคำดีใจมากเพราะก็ได้กินด้วยรู้สึกอิ่มกายและใจอย่างยิ่งจึงถามว่าท่านมาจากที่ไหนหรือ ทำไมมีของมาแจกในเมืองผีชายชรายิ้มอ่อนข้าไม่ได้มาจากเมืองผีหรอกข้ามีบุญจากลูกหลานทำให้ข้าเลยเอาบุญมาแบ่งปันได้บ้างยายคำได้ฟังแล้วน้ำตาก็ไหลเธอพูดเสียงสั่นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยายจะทำบุญจะช่วยเหลือจะให้ทานไม่หวงเงินเลย ยายชรายิ้มอีกครั้งยังไม่สายหรอกยายเมื่อลูกหลานรู้ความจริงพวกเขาอาจจะช่วยยายได้ขอเพียงยายสำนึกและอธิษฐานให้เขามีเมตตาแล้วในคืนนั้นเองลูกหลานของยายคำก็ฝันเห็นแม่ตัวเองเดินเท้าเปล่าในเมืองผีหน้าตาโศกเศร้าแล้วก็พูดว่า แม่หิวเหลือเกินลูกเอ๋ยแม่ไม่มีบุญจะซื้ออะไรเลยลูกช่วยแม่ทีเมื่อตื่นขึ้นมาลูกสาวก็ไปทำบุญใส่บาตรสวดมนต์อุทิศบุญให้แม่ทุกวันไม่นานนักยายคำในเมืองผีก็เริ่มมีแสงเรืองๆรอบตัวได้ข้าวได้น้ำได้ที่พักผ่อนและเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่สุด หลังความตายมันไม่ใช่เงินทองแต่ก็คือบุญกุศลที่เราทำไว้
ในขณะที่ยังมีลมหายใจบุญคือทรัพย์ที่จะติดตัวเราที่แท้จริงไม่มีใครเอาเงินไปได้เมื่อหมดลมหายใจแต่บุญจะเป็นทั้งที่พักอาหารและความสุขในภพหน้าดังนั้นจนหมั่นสร้างบุญในวันนี้ก่อนที่จะไม่มีโอกาสอีกเลยต่อไปจะขอเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเพิ่มเติมเมื่อตอนเป็นเด็กคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่งคุณย่าเข้าฝันคุณพ่อบอกว่านี่ฉันอยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นศาลไม้เก่าๆอยู่บริเวณที่ดินที่บ้านย่าบอกว่าเป็นเพราะทำบุญเลยขอเขาอยู่ตรงบริเวณนี้ได้แต่ไม่มีเงินเลยซื้อของกินไม่ได้ขอเงินหน่อยสิจะเล่าให้ฟังย้อนหลังกลับไปเมื่อตอนเป็นเด็กคุณย่าเองชอบทำบุญแกจะทำทุกเทศกาลวันพระที่สำคัญเลยชอบทำกับข้าวไปถวายทำข้าวต้มมัดทำขนมตาลเรียกได้ว่าใส่บาตรทำบุญตลอดมีได้ขาดแต่คุณย่าเป็นคนไม่ค่อยชอบถวายปัจจัยไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่คุณย่าขอเงินเพราะว่าเมืองผีจริงๆมันต้องใช้เงินโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ